เรื่องเล่าจิตผวาเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงจากหลายๆท่านที่นำมาเล่าให้ผมฟังและอนุญาตให้นำมาเล่าต่อเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานเพลิดเพลินในช่องไทยสารแหน่ได้ครับชื่อตัวละครในทุกๆเรื่องที่นำมาเล่าจะเป็นนามสมมุติทั้งสิ้นและทุกเรื่องที่นำมาเล่าจุดประสงค์เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นและขอให้ผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนที่ชวนกันเข้าไปตั้งแคมป์ในป่าแห่งหนึ่งในภาคอีสานป่านี้เป็นป่าใหญ่แม้กระทั่งตอนนี้ความอาถรรพ์ความเร้นลับของป่าก็ยังไม่เคยจางหายไปจากป่าแห่งนี้เลยครับเรื่องมีอยู่ว่าต้นชัยน็อตเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยแล้วทั้งสามเมื่อจบการศึกษาก็ออกไปทำงานตามที่ตัวเองถนัดและชอบเมื่ออาทิตย์ก่อนทั้งสามนัดสังสรรค์กันตามภาษาเพื่อนทุกเดือนทั้งสามจะต้องนัดพบกันเดือนละครั้งเพื่อพูดคุยปรับทุกข์ปรับสุขกันตามภาษาเพื่อนรักที่สนิทสนมกลมเกลียวกันอย่างมากแต่ครั้งนี้ทั้งสามได้พูดคุยกันถึงเรื่องวันหยุดยาวที่จะมาถึงอีกไม่ถึงเดือนข้างหน้าหยุดยาว5 วันพวกเราจะทำอะไรดีวะต้นพูดขึ้นด้วยทั้งสามยังโสดด้วยกันทั้ง3 คนไปทะเลกันดีมะไอ้น็อตพูดขึ้นทั้ง3มองหน้ากันแล้วไอ้ชัยก็พูดขัดขึ้นว่าคนเยอะวุ่นวายอีกอย่างเราไปกันบ่อยๆแล้วหยุดแบบธรรมดาก็ไปได้แค่ทะเลหยุดยาวทั้งทีต้องหาอะไรที่มันตื่นเต้นหน่อยดิเมื่อไอ้ชัยพูดจบน็อตกับต้นก็พยักหน้าครุ่นคิดแล้วไอ้ต้นก็พูดขึ้นว่ากูว่าเขาไปตั้งแคมป์ในป่าดีไหมทั้ง3มองหน้ากันแล้วไอ้น็อตก็พูดขึ้นว่าป่าไหนล่ะป่าบ้านกูป่าใหญ่พวกมึงสนใจไหมต้นพูดขึ้นพร้อมมองหน้าเพื่อนๆทั้ง2 คนแล้ววันหยุดยาวก็มาถึงหลังเลิกงานทั้ง3ก็นัดกันเดินทางไปยังบ้านของต้นที่อยู่อีสานตอนบนกันในคืนนั้นเลยเมื่อพร้อมปิกอัพ4 ประตูของต้นก็เริ่มเคลื่อนล้อออกจากเมืองหลวงในทันทีเวลาผ่านไป4 ชั่วโมงได้ทั้ง3ก็เดินทางมาถึงจังหวัดที่เป็นเขตติดต่ออีสานกับภาคกลางต้นก็เลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่เพื่อที่จะหากาแฟขนมไว้ขบเคี้ยวแก้ง่วงแก้หิวเมื่อทั้ง3ก้าวขาลงจากรถกำลังจะเดินไปทำธุระที่ห้องน้ำก่อนทั้ง3ก็เจอกับลุงแก่ๆแต่งตัวมอซอเดินสวนทั้ง3มาแล้วลุงก็หยุดพูดขึ้นกับทั้ง3หนุ่มว่าหนุ่มจะไปเที่ยวป่ากันเหรอทั้ง3มองหน้ากันแบบงงๆครับทั้ง3ตอบพร้อมกันลุงก็พูดต่อขึ้นว่าระวังตัวนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆล่ะจะได้ปลอดภัยพูดจบลุงก็เดินจากไปไม่ได้รอให้ทั้ง3ถามไถ่อะไรต่อต้นชัยและน็อตมองหน้ากันต้นก็พูดขึ้นว่าอะไรวะพูดเหมือนรู้เลยเอาหน้าเราแค่ไปเที่ยวไม่ได้ไปทำอะไรสักหน่อยไปเถอะชัยพูดขึ้นพร้อมกับเดินนำหน้าไปที่ห้องน้ำที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าเมื่อมาถึงบ้านของต้นพ่อแม่และน้องสาวน้องชายของต้นที่กำลังเรียนอยู่ก็ต้อนรับเพื่อนของต้นทั้ง2เป็นอย่างดีแต่เมื่อต้นบอกว่าพรุ่งนี้จะเข้าป่าตั้งแคมป์นอนสัก3 คืนพ่อของต้นก็ถามไปว่าจะไปป่าไหนบนเขานั่นแหละครับต้นตอบพ่อเมื่อได้ยินคำตอบพ่อกับแม่ของต้นก็แสดงสีหน้ากังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัดไปป่าล่างดีกว่าไหมลูกแม่แย้งขึ้นบรรยากาศสู้ป่าบนไม่ได้ผมว่าจะพาเพื่อนๆไปตั้งแคมป์บนป่าบนครับต้นบอกพ่อกับแม่รุ่งเช้าทั้ง3พร้อมออกเดินทางแล้วพ่อของต้นก็เอาสร้อยพระประจำท้องถิ่นมาสวมคอให้คนทั้ง3แล้วก็พูดขึ้นว่าเพื่อเป็นสิริมงคลเข้าป่าบนจะได้พูดพล่อยๆพูดเล่นจนเกินขอบเขตให้มีสัมมาคารวะแล้วจะปลอดภัยท
ทั้งสามรับคำแล้วก็เร่งออกเดินทางในทันทีไม่ถึงชั่วโมงทุกคนก็ลุเข้าสู่เขตป่าบนหนทางเริ่มสูงชันต้นไม้รกครึ้มขึ้นเรื่อยๆอากาศเริ่มเย็นและครึ้มสลัวเพราะต้นไม้ใหญ่บดบังพระอาทิตย์จนแสงไม่สามารถส่องลงมาบนพื้นได้เลยขณะที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าลึกบนเขาอยู่นั้นทั้ง3 คนก็ได้ยินเสียงเอะอะของกลุ่มคนอยู่ข้างหน้าคาดว่าไม่น่าจะไกลมากเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงร้องเพลงร้องตะโกนด้วยความคะนองและสนุกสนานของกลุ่มคนเหล่านั้นซึ่งคาดว่าน่าจะมีกันหลายคนและจะต้องเป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยคะนองอย่างแน่นอนไม่นาน3 หนุ่มก็เดินมาทันกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ข้างหน้าวัยรุ่นกลุ่มนี้มี6 คนในกลุ่มมีชายวัยกลางคนร่วมอยู่ด้วย1 คนคาดว่าน่าจะเป็นคนนำทางให้เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้พวกเขาทุกคนเป็นคนต่างถิ่นอย่างแน่นอนเพราะดูจากการแต่งตัวแล้วน่าจะเป็นคนกรุงหรืออยู่ในเมืองใหญ่ภาพที่ทั้ง3 คนเห็นตอนนี้คือวัยรุ่น6 คนกำลังปีนขึ้นไปเหยียบบนขอนไม้ล้มขนาดใหญ่ที่ตนรู้จักดีเขาเห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยขอนนี้เขาเคยถามพ่อกับแม่ว่ามันล้มนานหรือยังคำตอบที่ได้คือนานแล้วพ่อแม่ของต้นบอกว่าเกิดมาก็เห็นขอนไม้นี้ล้มอยู่แล้วพอถามตากับยายก็บอกพ่อกับแม่ว่าเกิดมาก็เห็นล้มอยู่อย่างนี้อยู่แล้วหลายคนกำลังยืนถ่ายรูปอยู่บนขอนไม้ล้มไม้ใหญ่นั้นบางคนนอนพังภาพก่อนแล้วก็ถ่ายรูปตรงปลายขอนไม้ล้มขนาดใหญ่นี้ส่วนบนสุดจะชูขึ้นสูงจากพื้นประมาณ 4-5 เมตรไม่ได้ราบไปกับพื้นเหมือนส่วนลำต้นของขอนปลายขอนจะงองอนขึ้นไปบนฟ้ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังพยายามปีนขึ้นไปบนปลายของขอนไม้นั้นเพื่อที่จะถ่ายรูปเมื่อขึ้นไปถึงตรงส่วนปลายขอนเจ้าหนุ่มน้อยก็ยืนจังก้าเก๊กท่าเพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ตรงกลางของขอนไม้ถ่ายรูปให้แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหนุ่มคนที่ปีนขึ้นไปจู่ๆก็มีอาการเหมือนโดนกระแทกจากด้านหลังร่วงหล่นลงไปกระแทกกับพื้นเสียงดังตุ๊บร่างกายด้านหน้ากระแทกลงพื้นดินหมดสติไปในทันทีนั้นเลยเพื่อนในกลุ่มและคนที่นำทางมาเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลช่วยกันอยู่นานทีเดียวหนุ่มน้อยคนนั้นก็ฟื้นสติขึ้นมาแต่ลักษณะอาการของเขาเปลี่ยนไปเขาบอกอยากกลับบ้านให้พาเขากลับบ้านไปทีเพื่อนๆที่มาด้วยปรึกษากันก็ตกลงกันว่าจะเอาเขาไปส่งไว้ที่หมู่บ้านแล้วทั้งกลุ่มนั้นก็พากันพยุงร่างอันบอบช้ำของหนุ่มน้อยเดินกระเพกออกจากป่าไปต้นยกมือขึ้นไหว้ขอนไม้นั้นเพื่อนทั้ง2 คนเมื่อเห็นก็ยกมือไหว้ตามแต่ไม่มีใครพูดอะไรชายกำนดมองดูขอนไม้ขนาดใหญ่มหึมานั้นด้วยความทึ่งแต่มองไม่ออกว่าเป็นไม้อะไรตรงรอบๆนอกของขอนไม้เปลือกลอกออกหมดแล้วด้วยความนานของการเวลาที่มองเห็นทั่วทั้งต้นไม้นั้นน่าจะเป็นแก่นไม้ซึ่งด้วยเป็นแก่นไม้นี่เองจึงทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศและอยู่ได้มานานโดยไม่ผุกร่อนทั้ง3เดินผ่านขอนไม้นั้นไปขณะที่เดินเลยผ่านขอนไม้นั้นทั้ง3ก็เห็นเหมือนคนเดินผ่านไปทางปลายด้านบนสุดของขอนไม้นั้นแต่เมื่อทั้ง3พยายามเพ่งมองดูก็ไม่เห็นสิ่งใดต้นก็นำเพื่อนๆเดินเข้าป่าไปอีกเพื่อที่จะหาจุดตั้งแคมป์ที่เหมาะสมและปลอดภัยตอนแรกชายกำนดเหมือนจะถามต้นว่าเห็นอะไรหรือเปล่าแต่พวกเขาสังเกตท่าทีของต้นเหมือนให้รีบเดินตามและคิดถึงคำเตือนของพ่อต้นที่บอกว่าเห็นอะไรอย่าทักให้กลับไปถึงบ้านก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันไม่นานทั้ง3ก็ได้ที่พักใกล้ๆกับโคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่งตรงบริเวณนี้จะมีหินยื่นออกมาจากเขาเหมือนเป็นช้อนผาเล็กๆแต่ก็พอกันน้ำค้างได้ทั้ง3ก่อกองไฟขึ้นข้างหน้าช้อนหินนั้นแล้วก็นำเอาเนื้อหมักกับปลาหมักออกมาย่างจนหอมกลุ่นเพื่อกินกับข้าวเหนียวน้ำพริกที่ต้นห่อมาด้วยอย่างดีก่อนกินต้นได้แบ่งเอาเนื้อย่างปลาย่างน้ำพริกกับข้าวเหนียวอย่างละนิดละหน่อยมาวางบนใบไม้ที่เขาปูเตรียมไว้แล้วก็พูดว่า
พวกลูกๆขอถวายภัตตาหารนี้แก่เจ้าป่าเจ้าเขาขอให้ท่านรับเอาแล้วปกปักรักษาพวกเราด้วยครับเมื่ออิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วทั้ง3คุยกันอยู่ครู่ชื่นชมกับบรรยากาศของป่ายามค่ำคืนความสวยงามแบบไม่เคยเห็นมาก่อนอากาศที่เย็นสบายก่อนจะล้มตัวลงนอนเพื่อพักผ่อนเอาแรงกะว่าพรุ่งนี้จะเดินชมนกชมไม้ในป่านี้ให้ทั่วทั้ง3ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแว่วๆมาทางที่พวกตนเดินมาในตอนเช้าทั้ง3คนลุกขึ้นมองหน้ากันเสียงนั้นเหมือนดังๆหายขาดช่วงพอตั้งใจฟังก็ไม่ได้ยินแต่พอจะทำอย่างอื่นหรือไม่สนใจเสียงนั้นก็ได้ยินชัดขึ้นทั้ง3มองหน้ากันแต่ไม่มีใครพูดอะไรไม่นานขณะที่ทั้ง3คนจะเลิกสนใจเสียงที่ได้ยินนั้นแล้วก็เหมือนว่ามีเสียงคนวิ่งเข้ามาใกล้ๆเสียงนั้นวิ่งดังตึกๆไกลเข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยกลัวแล้วช่วยด้วยเสียงร้องนั้นร้องซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่นาน3หนุ่มก็มองเห็นเงาคนตะคุ่มวิ่งมาทางแคมป์ของ3หนุ่มเมื่อได้ระยะแสงไฟ3หนุ่มก็จำได้ทันทีว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่พวกตนเจอตอนเดินทางเข้ามาในป่านี้ตอนบ่ายๆของวันนี้อย่างแน่นอนต้นชัยน็อตลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วเหมือนเป็นสัญชาตญาณระวังภัยเจ้าหนุ่มน้อยนั้นวิ่งตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยเข้ามาใกล้กองไฟที่พักของทั้ง3หนุ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อมาใกล้จะถึงกองไฟนั้นเจ้าหนุ่มน้อยนั้นก็วิ่งผ่านเลยเข้าไปในป่าเหมือนมองไม่เห็นกองไฟและต้นชัยกับน็อตฉะนั้นทั้ง3หนุ่มมองหน้ากันต้นสายหน้าเหมือนส่งสัญญาณให้เพื่อนๆรู้ว่าอย่าพูดอย่าถามอะไรทั้งสิ้นไม่นานขณะที่ทั้ง3คนเตรียมตัวจะล้มตัวลงนอนก็ได้ยินเสียงกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ร้องตะโกนวิ่งกันป่าแตกมาจากทางเดิมเสียงร้องนั้นตะโกนเหมือนกันว่าช่วยด้วยช่วยด้วยกลัวแล้วกลัวแล้วตรงเข้ามาทางแคมป์พักของ3หนุ่มทั้ง3ลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่นานกลุ่มคนนั้นก็วิ่งตรงมายังกองไฟที่ทั้ง3หนุ่มก่อไว้ต้นชัยน็อตจำได้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มวัยรุ่นที่พวกตนเจอในตอนกลางวันของวันนี้นั่นเองทั้ง3หนุ่มถอยหลังไปชนกับผนังด้วยความตกใจกลุ่มคนเหล่านั้นวิ่งผ่านกองไฟเข้ามาเมื่อถึงตัวคนทั้ง3ก็จับแขนเกาะขาต้นชัยน็อตไว้พร้อมกับตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยทั้ง3หนุ่มพยายามผลักออกแต่ก็ไม่เป็นผลจนต้นตัดสินใจเหงื้อกำปั้นขึ้นชกเข้าไปที่ใบหน้าของชายวัยกลางคนที่จับเขย่าแขนเขย่าตัวเขาอยู่จนล้มลงหลังกระแทกพื้นอย่างแรงเกิดความตกตะลึงไปชั่วขณะแต่ก็ได้ผลเพราะเหมือนว่าทุกคนที่วิ่งมานั้นจะได้สตินั่งคุกเข่าลงขยับชิดตัวเข้าหากันตาเบิกโพลงมองออกไปทางด้านที่พวกตนวิ่งมาพนมมือขึ้นพูดเสียงสั่นๆออกไปว่ากลัวแล้วกลัวแล้วแล้วก็ก้มลงเอามือกุมหน้าร้องไห้เหมือนเด็กๆตัวสั่นงันงกอยู่อย่างนั้นต้นเอาฟืนที่ขนมากองเตรียมไว้มากมายด้วยว่าตัวเองเข้าป่ากับพ่อแม่บ่อยๆจึงรู้ว่าการอยู่ในป่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือฟืนที่ใช้ก่อกองไฟต้องมีมากพอที่จะใช้ยันสว่างคืนนั้นทั้งคืน3หนุ่มไม่ได้หลับนอนเลยเพราะหวาดระแวงว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นอะไรวิ่งหนีอะไรมาต้องนั่งเติมฟืนอยู่อย่างนั้นทั้งคืนกลุ่มคนเหล่านั้นก็นั่งชิดกอดกันตัวสั่นพร่ำเพ้อแต่ว่าอย่ากลัวแล้วกลัวแล้วช่วยด้วยอยู่อย่างนั้นดีแต่ว่าไม่มีใครขวัญกระเจิงวิ่งเข้าไปในป่าแต่ไอ้หนุ่มคนแรกที่วิ่งมานั้นไม่มีใครคาดเดาได้ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรรุ่งเช้าการเที่ยวป่าอันน่าอภิรมย์ของ3หนุ่มก็ต้องจบลงเพราะพวกเขาต้องพากลุ่มคนต่างถิ่นเหล่านี้กลับเข้าไปหมู่บ้าน
และอาจจะต้องเกณฑ์คนเข้าไปตามหาวัยรุ่นอีกคนที่วิ่งหายเข้าไปในป่ากว่าจะพากลุ่มคนเหล่านั้นออกมาจากป่าได้ก็ต้องระวังกลัวพวกเขาคนใดคนหนึ่งจะวิ่งหนีเตลิดเข้าป่าไปเพราะว่าขาดสติต้องคอยเตือนคอยระวังกันอย่างมากก่อนเที่ยงก็พาทุกคนออกมาถึงหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านรู้เรื่องที่กลุ่มคนต่างถิ่นทำก็ตกใจช่วยกันทำขันห้าขันแปดหาดอกไม้ธูปเทียนพร้อมแล้วก็พากลุ่มคนเหล่านั้นเข้าไปทำพิธีขอขมาทันทีแบบไม่รอช้ากว่าจะมาถึงขอนไม้ล้มก็ย่างเข้าเย็นย่ำเลยชาวบ้านพากลุ่มคนเหล่านั้นขอขมาตรงขอนไม้ล้มนั้นซึ่งจริงๆแล้วตรงปลายขอนไม้ล้มนั้นมีศาลไม้เก่าๆอยู่ศาลหนึ่งซึ่งถ้าเดินผ่านไปจะมองไม่เห็นเพราะศาลจะถูกขอนไม้ล้มบังไว้ขนาดต้นที่เป็นคนในหมู่บ้านนี้ก็เพิ่งเห็นวันนี้นี่เองเมื่อเสร็จพิธีชายวัยกลางคนของหมู่บ้านที่เข้าไปด้วยก็พูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าเมื่อท่านให้อภัยกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็คืนอีกคนที่หายไปให้กับพวกเราด้วยเถิดพูดจบที่ฝากต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆก็มีเสียงหล่นตุ๊บเหมือนลูกมะพร้าวหรือลูกตาลหล่นลงมาจากต้นทุกคนหันไปมองและพากันเดินไปดูเมื่อพ้นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นไปได้ไม่นานทุกคนก็ต้องตกตะลึงเมื่อภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าคือศพของชายวัยรุ่นนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นแงนหน้าขึ้นมองไปข้างหน้าตาเบิกโพลงทุกคนที่เข้าไปต้องช่วยกันทำแคร่หามศพของหนุ่มน้อยชะตาขาดนั้นออกมาจากป่าให้เร็วที่สุดกว่าจะมาถึงหมู่บ้านก็ดึกดื่นเที่ยงคืนศพก็ต้องเก็บไว้ที่ศาลาวัดชั่วคราวก่อนรอญาติของผู้ตายมารับแล้วจะทำยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีเมื่อญาติของผู้ตายมารับศพของลูกชายที่ตายในสภาพที่ไม่มีบาดแผลใดๆตายังเบิกค้างอยู่ไม่สามารถปิดตาให้หลับลงไปได้เลยตามเนื้อตัวนั้นเป็นสีม่วงคล้ำทั้งตัวและมารู้ภายหลังอีกว่าเจ้าหนุ่มน้อยคนนี้ตอนปีนขึ้นไปบนขอนก่อนถึงปลายขอนไม้เขายืนฉี่ราดลงไปทางปลายขอนซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นศาลไม้เก่านั้นพอดีด้วยความคึกขนองหรือความเมาอะไรก็หารู้ได้จู่ๆเขาก็ตะโกนขึ้นว่าถ้าผีป่าผีเขาลูกนี้มีจริงดังที่เขาล่ำลือก็มาเอาชีวิตกูไปให้ได้ในวันนี้พูดจบเขาก็หัวเราะอย่างสนุกสนานปีนขึ้นไปบนปลายขอนไม้ล้มนั้นแล้วก็ตกลงมาจากขอนไม้อย่างที่เห็นครับตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านที่เข้าไปในป่านี้ถ้ากลับออกมาจากป่ามืดค่ำหรือค้างที่ป่าแห่งนี้ดึกๆก็มักจะได้ยินเสียงคนวิ่งพร้อมตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยกลัวแล้วกลัวแล้วแล้วก็เห็นเงาคนวิ่งผ่านไปแบบนี้เป็นประจำจนถ้าเข้าป่าบนไปทุกคนก็จะไม่นอนค้างอ้างแรมรีบกลับเข้าหมู่บ้านเพราะไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออันโหยหวนน่าหวาดสยองนั้นป่าแห่งนี้ถ้าเป็นคนท้องถิ่นก็จะถือว่าเป็นแหล่งหาของป่าหาสมุนไพรอันอุดมสมบูรณ์ของชาวบ้านพวกเขาหาของป่าหรือสมุนไพรกันได้ไม่เป็นอันตรายเพราะพวกเขาหาของป่าหาสมุนไพรกันด้วยจิตสำนึกไม่ได้เข้าไปเหยียบย่ำทำลายหรือหาผลประโยชน์ที่เกินขอบเขตทุกอย่างอยู่อย่างเกื้อกูลกันครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าจากทางบ้านมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณท่านที่เป็นต้นเรื่องนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ